พาเพื่อนๆเดินชมดูบรรยากาศทะเลประจวบนะคะทะเลจังหวัดประจวบจะพาเพื่อนๆเดินชมโอ้โขดหินว้าวเดินลำบากจังอึ